ตอนนี้ก็อยู่ที่ส่วนกลางของคอนโดนะครับว่าจะมาว่ายน้ำแต่ว่าเขากำลังปรับปรุงใหม่นะก็ไม่น่าจะปิดหรอกมั้งแค่ไม่มีคนมาแล้วมันก็ไม่ได้น่านั่งเลยเดี๋ยวย้ายไปที่อื่นดีกว่าครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่ส่วนกลางที่ชั้น27นะครับกรุงเทพเป็นเมืองที่เสียงดังมากแต่ว่าด้วยความที่ผมมีไมค์ตัวเสียงรบกวนมันก็เลยไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวเปิดเสียงที่แท้จริงให้ฟังนี่คือเสียงที่แท้จริงครับด้านหน้าที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือตึกครับไม่รู้ตึกอะไรแต่ว่าก่อนหน้ามันเป็นอาคารพาณิชย์แล้วมันเพิ่งสร้างสูงขึ้นมาพอลากฐานเสร็จก็จะเริ่มเสร็จดังแล้วทักทายอัมแล้วก็แปมนะครับแล้วก็คนอื่นๆที่ผ่านเข้ามาดูบล็อกนี้คือตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2-3 สัปดาห์นะครับหลังมาจากเซาท์แอฟริกาก็ได้เลิกตัดต่อวิดีโอครับซึ่งยังไม่ได้ทำเลยนอกจากว่าแบ่งว่าเป็นโฟลเดอร์นะครับว่าไปมาเมืองนี้มันจะได้ง่ายในการตัดต่อที่จริงอ่ะถ่ายมาหลายเมืองนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำสักเมืองเลยก่อนหน้าเซาท์แอฟริกาด้วยซ้ำมันเยอะครับเยอะจนดูรู้สึกว่าไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีตอนแรกลงไปสระว่ายน้ำไม่เชิงว่าปิดปรับปรุงมันเปิดละแต่ว่าไม่สะดวกใจที่จะว่ายน้ำเพราะว่าเขากำลังทำงานกันอยู่นี่ตื่นแล้วก็ขึ้นมาเลยนะครับผมก็ได้เจอยุ่งฟูๆอยู่ตอนนี้ย้ายมาชั้น47แทนครับชั้นนี้จะเห็นโค้งน้ำว่าตึกมันอยู่สูงขึ้นมาแล้วไปโดนตึกอื่นบังแต่ว่าด้วยความที่วันนี้ท้องฟ้าเป็นอย่างที่เห็นนะ PM 2.5 อย่างที่รู้ๆกันนะครับน่าเสียดายก็ตั้งใจว่าจะมาถ่ายวันนี้นะครับแต่ว่าฟ้ามันไม่เป็นใจวิวด้านหลังมันไม่สวยตอนนี้ก็พูดมาสักพักแล้วข้างบนเนี่ยตอนแรกเหมือนเห็นเขาพูดก็แบบว่าเอาดอนอกสถานที่จะดูแบบรีแลกซ์สบายๆอย่างเงี้ยแต่เอาเข้าจริงรู้สึกเหนียวตัวนะครับอากาศมันไม่ได้เย็นวันนี้แล้วก็เอาเลนส์35มาเลยดูสภาพสิมองไม่เห็นด้านนอกไม่เห็นด้านหลังเลยเอ๊ะหรือว่าเราควรจะเอากล้องตั้งขึ้นมาแบบนี้ดีมันได้แค่นี้ครับเลนส์35ถ้าจะเอาเลนส์20มามันจะโอเคกว่านี้แต่ว่าถ้าเป็น20อ่ะมันจะหนักกว่านี้นะครับมียื่นสุดแขนแล้วได้เท่านี้เองหรือว่าจะพูดอย่างนี้โอเคกว่าไหมแล้วก็ให้ดูวิวด้านหลังเหนื่อยครับเดี๋ยวกลับไปที่ห้องดีกว่าไปนะครับตอนนี้ยังไม่ยอมแพ้นะครับกลับมาที่ส่วนกลางชั้น9ที่เป็นชั้นสระว่ายน้ำจะอยู่ว่ายอยู่อีกฝั่งนึงซึ่งมันก็ดูจะโอเคในการถ่ายวิดีโอนะครับแต่บังเอิญนะครับทาสีครับถิ่นหึงมาเชียวเสียดายว่าอยู่ไม่ได้ก็เลยต้องกลับขึ้นห้องไปอยู่ดีกลับมาต่อกันที่ห้องนะครับเกี่ยวกับเรื่อง Sound App ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยที่หายไปนานไม่ได้ทำเลยก็เพราะว่าผมแพลนว่าจะต่อคอมใหม่นานแล้วเพราะว่าอันเก่าอ่ะมันใช้
มาเป็น10 ปีแล้ว CPU มันก็อัพอะไรไม่ได้แล้วแรมก็อัพแล้วการ์ดจอก็อัพแล้วแต่ว่ามันทำวิดีโอไม่ได้นะครับก็10 ปีก็ถือว่าคุ้มค่านะครับก็เลยเปลี่ยนใหม่อีกอย่างคือ MacBook Air ที่เพิ่งซื้อมาเมื่อไม่กี่ปีก่อนมันก็เป็น MacBook Air นะครับมันก็ไม่สามารถตัดต่อวิดีโอ 4K อะไรแบบนั้นได้สาเหตุที่เลือกไปไซแอฟริกาในครั้งนี้ก็คือก่อนหน้านี้เราได้ไปที่อยากไปในฤดูกาลที่เหมาะสมมาเกือบครบแล้วนะสำหรับช่วงวันหยุดยาวปีใหม่ที่สภาพอากาศดีเหมาะแก่การท่องเที่ยวมากที่สุดก็คือประเทศไทยแล้วนี่แหละสาเหตุว่าทำไมนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกถึงแห่เข้าไทยกันช่วงนี้เพราะว่าซีกโลกเหนือมันตรงกับหน้าหนาวอากาศเย็นมากหรือถ้าลงใต้ถัดจากไทยไปอีกก็คือฝนตกมันมีที่อากาศดีอีกที่ก็คือซีกโลกใต้เราอยากไปอเมริกาใต้ก่อนนะแต่ว่าการเดินทางมันใช้เวลาหลายวันแล้วก็เงินอีกจำนวนมหาศาลเลยหวยเลยมาออกที่โอเชียเนียครับที่นั่นช่วงปีใหม่มันก็คือฤดูร้อนแต่ฤดูร้อนของตอนใต้ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ทั้งประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกับทางแถบเส้นศูนย์สูตรคือโดยทั่วไปอากาศมันจะเย็นกว่าแห้งกว่ากลางวันก็ราวๆ25 องศาเซลเซียสเองกลางคืนบางที่มันสามารถต่ำลงไปได้ถึงเลขตัวเดียวเลยนะแล้วแต่สภาพภูมิประเทศเหมือนหน้าหนาวในไทยเลยและที่สำคัญหน้าร้อนของประเทศที่มันห่างออกมาจากเส้นศูนย์สูตรพระอาทิตย์มันจะตกช้ากว่ามันจะตกก็ราวๆ 2-3 ทุ่มยิ่งห่างก็จะยิ่งตกช้ากว่านี้ทำให้เราสามารถเที่ยวได้ถ่ายรูปได้ยาวนานกว่าคุ้มค่ากว่าและนั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเราไปออสเตรเลียถึง4 ครั้งแล้วก็นิวซีแลนด์อีก3 ครั้งจริงๆเลยยุโรปเราก็อยากไปนะเรามองว่ามันน่าสนใจกว่าเยอะเลยด้วยประวัติศาสตร์มันเก่าแก่กว่านะครับสถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะกว่าแล้วก็ยังมีหลายประเทศในยุโรปที่เรายังไม่ได้ไปณตอนนี้เราก็ไปมาแค่ราวๆ1 ใน 5ของประเทศทั้งหมดในยุโรปเองก่อนที่จะมีโควิดเราแพลนว่าจะไปโปรตุเกสซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วซื้อหนังสือแล้วก็วางแผนการท่องเที่ยวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ามันมีโควิดซะก่อนดีที่เราได้เงินค่าตั๋วเครื่องบินคืนเพราะว่ามันจะใช้เวลานานหน่อยก็นับตั้งแต่นั้นจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับเข้าไปยุโรปอีกเลยเราเลือกเดินทางไฟลท์ดึกซึ่งเหมาะกับการปรับเวลาเมื่อไปถึงมากที่สุดแล้วก็ข้อดีอีกอย่างคือเราไม่ต้องเสี่ยงกับรถติดกรุงเทพด้วยเพราะว่าปกติมันจะไม่ติดระหว่างทางที่จะขึ้นทางด่วนไปสุวรรณภูมิช่วงดึกๆอยู่แล้วจากกรุงเทพไม่มีเที่ยวบินตรงไปเคปทาวน์นะต้องต่อเครื่องยังดีที่มันสามารถต่อเครื่องโดยสายการบินเดิมได้เราเคยมีประสบการณ์ตกเครื่องจากการนั่งต่างสายการบินทั้งที่เผื่อเวลาไว้ตั้ง3 ชั่วโมงแต่เครื่องดีเลย์ไปเป็น10 ชั่วโมงที่ออสเตรเลียเป็นอะไรที่แย่มากเสียทั้งเงินแล้วก็ไม่ได้รับความรับผิดชอบใดๆด้วยความที่มันเป็นต่างสายการบินกันสายการบินที่บินจากสุวรรณภูมิไปลงเคปทาวน์ได้ช่วงที่จองถ้านับจากแพงสุดไปถูกสุดก็มีเป็นสิงคโปร์อันนี้ก็ตัดทิ้งไปก่อนเลยเพราะว่าช่วงนั้นแพงเกินถูกลงมาหน่อยก็กาตาร์แล้วก็ถูกสุดคือแอร์เอธิโอเปียดังนั้นมันมีแค่ตัวเลือกเดียวที่เหมาะที่สุดก็คือกาตาร์แอร์นะครับซึ่งราคาไปกลับช่วงปีใหม่ก็อยู่ที่ราวๆ 3-4 หมื่นนะครับราคาคือแพงกว่าไปยุโรปอีกเพราะเอาจริงๆมันก็ไกลกว่ายุโรปมากอยู่นะครับเราไปมาช่วงหลังโควิดได้แค่ปีเดียวเองสายการบินก็น่าจะยังกลับมาบินได้ไม่ครบแต่ถ้าครบเมื่อไหร่ตัวเลือกก็น่าจะมากขึ้นราคาก็น่าจะถูกลงแล้วเราไปช่วงปีใหม่นะถ้ามันจะแพงสุดช่วงไหนก็คือจะเป็นช่วงนี้แหละจากประสบการณ์การนั่งการบินกาตาร์ไป2 ประเทศนะครับซึ่งรวมๆแล้วก็ต้องนั่งด้วยกันหลายเที่ยวบินไป2 เที่ยวกลับอีก2 เที่ยวก็ราวๆนี้นะครับไม่มีครั้งไหนที่สายการบินนี้จะไม่เลทนะครับรอบนี้ก็ยังเลทอีกทั้งที่ชื่อเสียงสายการบินก็ดีนะหรือเราจะซวยเองกำหนดเครื่องออกของเราคือตี 2แต่กว่าเครื่องจะออกจริงก็ปาไปอีก40 นาทีนะครับตี 2:40นานมากแล้วเราจ่ายเงินเพิ่มเพื่อการได้เลือกที่นั่งแต่สุดท้ายนะครับมาถึงหน้างานเปลี่ยนเครื่องเฉยเลยแบรนด์เครื่องบินก็เปลี่ยนที่นั่งก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับเราก็ไม่ได้นั่งที่เราจ่ายเงินเลือกมานะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนหมดเลยได้ที่นั่งใหม่ก็คือทำเลดีมากอันนี้ประชดนะแต่ว่าบางคนอาจชอบเพราะว่ามันติดห้องน้ำซึ่งส่วนตัวไม่อยากนั่งติดห้องน้ำนะครับแล้วมันก็เอนหลังได้น้อยกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาแม้แต่เกรดขึ้นเครื่องยังเปลี่ยนเลยตอนเราเช็คอินที่เคาน์เตอร์มาเกรดหนึ่งแต่พอเวลาเครื่องออกจริงก็เป็นอีกเกรดหนึ่งคือมันต้องติดตามดูตลอดไว้ใจไม่ได้เลยครับตอนนี้ก็ถึงสนามบินฮามาสแล้วนะครับของกาตาร์ไปต่อที่เคปทาวน์เคยมาสนามบินนี้แล้วครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วรู้สึกจะไปกรีซมั้งครับเป็นครั้งที่ 2
อนนี้อยู่ในเล้าของกาตาร์นะครับซึ่งเต็มก็ว่าจะเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วมันแน่นอยู่ข้างนอกอยู่ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่จะเป็นปัญหาต่อไปจากนี้คือการเช็คอินกระเป๋าน้ำหนักเกินกราวกาตาร์ของสุวรรณภูมิปล่อยนะเพราะว่ามันเกินไปไม่มาก อันนี้บอกไว้เป็นข้อมูลนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบแต่ละสายการบินอ่ะมันก็จะกำหนดน้ำหนักกระเป๋ารวมไว้แล้วแต่โปรการเป็นสมาชิกระดับการบินมากน้อยของเราสมมุติเราได้30กิโลแต่ว่า30กิโลเนี่ยมันไม่สามารถใส่มาเต็มแม็กที่กระเป๋า1ใบได้นะเพราะว่ามีข้อจำกัดน้ำหนักกระเป๋าต่อ1ใบได้เท่าไหร่สาเหตุก็คือเป็นเซฟตี้ของคนยกกระเป๋านะครับแล้วก็อีกข้อนึงคือจำนวนกระเป๋าที่จะโหลดนะครับว่าได้มากสุดกี่ใบอะไรแบบนี้แต่ส่วนตัวเราไม่อยากพลุงพลังนะครับเอาจริงๆถ้าเป็นการบินไทยอ่ะน้ำหนักเกินเล็กน้อยๆ 4-5 โลอย่างเงี้ยพนักงานก็จะปล่อยนะครับไม่มีบอกว่าน้ำหนักเกินแล้วก็จะชาร์จเพิ่มนะครับหรือว่าให้แยกกระเป๋าอะไรแบบนี้นะกาวของกาตาร์ก็ปล่อยซึ่งเราคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่เดี๋ยวสปอยให้ว่ามันจะมีปัญหาแน่ๆครับท่านกับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเคปทาวน์เรียบร้อยแล้วนี่คือเส้นทางการเดินทางและเวลาที่ใช้ในการมาที่นี่ของเราจากสนามบินสุวรรณภูมิมาสนามบินฮามาดทำไมชื่อมันคล้ายๆกลุ่มก่อการร้ายยังไงก็ไม่รู้นะครับเปลี่ยนจากเอสเป็นดีครับเมืองโดฮาประเทศกาตาร์เพิ่งมาเปลี่ยนเครื่องจะเห็นว่าตะวันออกกลางคือทำเลดีมากเลยอยู่ช่วงกลางๆระหว่างเอเชียกับยุโรปรวมถึงแอฟริกาด้วยก็ใช้เวลาประมาณ7ชั่วโมงครึ่งต่อเครื่องที่โดฮาอีก3ชั่วโมงแล้วก็บินจากโดฮามาเคปทาวน์อีกใช้เวลาประมาณ10ชั่วโมงนะครับรวมๆแล้วก็เดินทางทั้งสิ้น7+3+10เป็น20ชั่วโมงแต่ถ้านับตั้งแต่การเดินทางออกจากบ้านของเรามาเช็คอินที่สนามบินสุวรรณภูมิอีกก็ตีไปสัก24ชั่วโมงครับ1วัน1คืนเต็มๆเลยตอนนี้อยู่ที่สนามบินของเคปทาวน์นะครับก็รับรถเช่าเรียบร้อยแล้วของเอวิสได้เป็นรถโฟล์คที่นี่เขาแนะนำว่าห้ามให้มีสิ่งของอะไรไว้บนรถเลยครับต้องซ่อนไว้อย่างมิดชิดไม่งั้นอาจจะโดนทุบกระจกได้ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะขับรถไปที่โรงแรมครับเราผ่านตม.มาได้อย่างมีปัญหาไม่มีคำถามด้วยแต่ว่าพอถึงคัสตอมซึ่งฝรั่งกับคนดำมาเห็นผ่านได้หมดเลยเหมือนไม่มีคนทำงานอยู่สนามบินมันเล็กแล้วก็เงียบเหมือนสนามบินตามต่างจังหวัดใหญ่ๆของบ้านเรานะแต่พอเราเดินใกล้จะออกมาข้างนอกเท่านั้นแหละโดนคัสตอมเรียกเลยคนเดียวจากทั้งหมดเราก็เปิดพาสปอร์ตเราซะเย็นเลยเรารู้สึกไม่โอเคเหมือนโดนเลือกปฏิบัติคือมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะโดนอยู่คนเดียวซึ่งเราก็ออกอาการไม่พอใจแล้วเดินทางมา24ชั่วโมงยังจะสร้างความเหนื่อยเพิ่มให้เราอีกเราก็ไม่รู้นะว่าเขาต้องการหาอะไรเลยบอกไปว่าพาสปอร์ตเนี่ยเป็นพาสปอร์ตเล่มที่4แล้วมันก็เลยมีสแตมป์น้อยสรุปคือเขาหาสแตมป์ที่ตม.สแตมป์ให้ตอนเข้ามาคือเพื่อแต่ก็เอาเถอะสิ่งแรกๆที่เราสังเกตเมื่อเข้ามาใกล้ย่านที่พักของเราก็คือรั้วบ้านที่นี่มันทำแบบรั้วจริงจังมากไม่ใช่แค่บ่งบอกอาณาเขตนะครับคือเราก็ค่อนข้างชินกับรั้วในไทยนะแต่มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนี้คือบางบ้านก็เขาก็ระวังครับก็มีรั้วเหล็กดัดหรือก็อาจมีโจรจริงๆด้วยแต่บางบ้านก็ไม่ได้ติดอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าที่เนี่ยมันติดกันทุกบ้านเลยนะครับแทบไม่มีหลังไหนที่ไม่ติดนะครับคือถึงขั้นติดรั้วไฟฟ้านี่มันไม่น่าจะปกติแล้วปะตอนนี้ก็เข้ามาถึงที่พักของเรานะครับไม่มีคนต้อนรับนะครับเพราะว่ามันเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วมันอยู่บนริมเขาพอดีก็เลยจะมีลิฟต์อย่างนี้เดี๋ยวเราจะกดลิฟต์ขึ้นมาข้างบนกันนะครับ
เป็นประสบการณ์แปลกใหม่ครับขึ้นมาพักห้องพักต้องมีรถรางขึ้นไปแบบนี้ อันนี้คือวิวด้านหลังนะครับสวยมาก ตอนนี้อากาศประมาณ 23 องศานะ อากาศดีเลย เข้ามาถึงห้องเราแล้วนะครับ ห้องดูดีเลยอะ่ะ เหมือนในภาพแหละ แต่เรามองว่าในภาพมันดูดีกว่าของจริง ซึ่งเป็นเรื่องปกติครับ ที่เรารู้สึกว่ามันต่ำกว่าความคาดหวังก็คือมันเล็กกว่าขนาดที่แจ้งไว้ในเว็บไซต์นะครับ เราคิดว่ามันจะเป็นห้องใหญ่ มันก็ขนาดนั้นแหละครับ แต่ว่าเขารวมพื้นที่ของระเบียงมาด้วย แล้วระเบียงมันก็คือปาไปครึ่งห้อง แต่ว่าไม่ได้นะระเบียงเขาสวยจริงๆนี่วิวนะครับ พอดีมัวแต่ถ่ายรูป เดี๋ยวเอาเรื่องไวออกเลยมืดซะแล้วตอนนี้ แต่ตอนมาถึงนี่แสงสวยมากครับแล้วก็มีอีกห้องหนึ่งแต่ว่าห้องนี้เขาไม่ได้เปิดให้คนเช่า แต่เราก็สามารถเดินเข้าไปในห้องดีได้นะครับ ถ้าเปิดให้คนเช่าก็จะประหลาดมากห้องนี้ ใช้ระเบียงร่วมกันกับเรา แต่ว่าเราเป็นห้องเดียวที่เช่าแล้วได้ระเบียงนี้ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันครับ นี่คือห้องน้ำโอเคครับไม่ดีไม่แย่ที่เราคอนเซิร์นคือมันไม่มีแอร์นะแต่ว่าก็ได้พัดลมตอนนี้ตอนเย็นอากาศประมาณ23 องศากลางคืนอากาศก็เท่าที่ดูจากเว็บไซต์จะลงไปที่17 องศาน่าจะโอเคอยู่น่าจะพัดลมก็พออยู่ได้ตอนนี้เราลงมาอยู่กันที่หาดที่เรามองเห็นจากระเบียงโรงแรมที่พักของเรานะครับทำไมมันดูขมุกขมัวแปลกๆน่าจะเป็นหมอกเลยเพราะว่า AQI มันดีมากเลยที่นี่30 กว่าเองอากาศดีมาก